ปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงการวินิจฉัยโรคทางการแพทย์มันมักจะมีความคาดหวังถึงความแม่นยำซ่อนอยู่นะคะ อือฮึภาพมันจะชัดเจนใช่ไหมครับ ใช่ค่ะแบบสมมุติว่าแขนหักฟิล์มเอ็กซเรย์ก็จะโชว์รอยร้าวสีขาวๆออกมาให้เห็นเลยหมอก็แค่ชี้ไปที่ฟิล์มแล้วบอกว่ากระดูกแตกตรงจุดไหน ฮะคือทุกอย่างมันเป็นตรรกะแบบขาวดำเลย ไม่หักก็คือหัก ถูกต้องค่ะซึ่งมนุษย์เราชอบอะไรที่มันจัดหมวดหมู่ได้ชัดเจนแบบนั้นเนาะแต่พอเราก้าวเท้าเข้ามาในโลกของการวิเคราะห์โครงสร้างธุรกิจและการเงินเนี่ยไอ้ความชัดเจนระดับเครื่องเอ็กซเรย์ที่ว่านั้นมันใช้ไม่ได้เลยค่ะ โอ้โห ถือเป็นนิยามขั้นสุดของคำว่าน่านน้ำแห่งการวินิจฉัยที่คุณมัวเลยครับ ใช่เลยค่ะ และนั่นคือภารกิจหลักของการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ค่ะ แหล่งข้อมูลที่เรากางอยู่บนโต๊ะตอนนี้คือ รายงานผลประกอบการ และโครงสร้างทุนล่าสุดของบริษัทเดมโก้จำกัดมหาชน ประจำไตรมาสที่ 1 ปี 2569 ค่ะ อืมฮึงบการเงิน Q1 ปี 69 นี่เอง ใช่ค่ะ ซึ่งหัวข้อที่เราจะมาชำแหละกันวันนี้ก็คือ เจาะลึกเดมโก้ Q1 ปี 69 กำไรพุ่ง 150%หรือแค่ภาพลวงตาทางบัญชีที่ซ่อนอยู่ น่าค้นหามากครับ เพราะภารกิจของเราคือการขุดลงไปใต้ตัวเลขที่เขาโชว์หน้าสื่อใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ เรามีประเด็นสุดเดือด 4 ข้อที่จะมาคุยกันวันนี้ค่ะ เริ่มจากข้อแรก จุดพลิกผันสุดขั้วกำไรสุทธิ Q1 ปี 69 ของเขาเนี่ย พุ่งทะยานกว่า 150.30%แต่ที่ 15.80 ล้านบาท ฮะ ดูผิวเผินเหมือนธุรกิจกำลังไปได้สวยเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ เพราะรายได้รวมกับหดตัวลง เหลือแค่ 410 ล้านบาทเท่านั้น โห รายได้หดแต่กำไรกระโดด มันย้อนแย้งมากครับ ใช่ไหมล่ะคะนำมาสู่ประเด็นที่ 2 ปริศนาในงบดุลค่ะ เราค้นพบผีดิบในงบการเงิน เป็นรายการที่ไม่ใช่ตัวเงินสดกว่า 81.1 ล้านบาท ที่เข้ามาช่วยชีวิตบรรทัดสุดท้ายเอาไว้ อือฮึก้อนนี้แหละครับที่เป็นกุญแจสำคัญเลย ประเด็นที่ 3 คือ วินัยเหล็กคุมต้นทุนค่ะ มีการหั่นค่าใช้จ่าย SG&A ลงถึง 18.80%ลดภาระดอกเบี้ยจ่ายเหลือ 12.30 ล้านบาท พร้อมกับฐานแบ็กล็อกมหาศาลถึง 3,160 ล้านบาทค่ะ ถือว่าฝ่ายบริหารเขาพยายามจัดระเบียบหลังบ้านอย่างหนักเลยนะครับเนี่ย ใช่ค่ะ และประเด็นสุดท้าย พิกัดความปลอดภัย หุ้นตัวนี้เทรดต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีมหาศาลเลยค่ะ ด้วย PBV เพียง 0.56 เท่า ปะทะกับ PE ระดับ 34 เท่า เราจะมาดูกันว่ามันซ่อน Margin of Safety ไว้มากแค่ไหนในเชิงเทคนิคอลค่ะ เป็นการปะทะกันของตัวเลขที่ชวนให้ต้องใช้การคิด 2 ชั้นจริง ๆ ครับ ดิฉันอยากรู้กลไกของมันมากเลยว่าไอรายการที่ไม่ใช่เงินสดพวกเนี้ยมันแปลงร่างมาเป็นกำไรในบรรทัดสุดท้ายได้ยังไงคะ สิ่งที่น่าทึ่งในสมการนี้ก็คือกลไกเบื้องหลังบรรทัดสุดท้ายนี่แหละครับ หากเราใช้หลักการคิด 2 ชั้น เราจะพบว่ากำไรที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่กระแสเงินสดจากการดำเนินงานจริงเลย มันไม่ได้มาจากการรับเหมาก่อสร้างใช่ไหมคะ ใช่ครับ แต่มันมาจากตัวเร่งทางบัญชี 2 ก้อนหลัก เราต้องมาผ่าตัดแยกชิ้นส่วนกันทีละก้อนครับ ก้อนแรกเลยคือการตั้งสำรองกลับรายการลูกหนี้การค้า หรือ ECL Reversal จำนวน 41.30 ล้านบาทครับ ก้อนนี้มันทำงานยังไงคะ กลไกของมาตรฐานบัญชี TFRS 9 มันเป็นแบบนี้ครับ คือย้อนกลับไปในไตรมาส 4 ปี 2567 เดมโก้เขามีปัญหาลูกค้าจ่ายเงินช้า และอาจจะมีข้อพิพาทในบางโครงการ มาตรฐานบัญชีก็เลยบังคับให้บริษัทต้องมองโลกในแง่ร้ายไว้ก่อนครับ คือต้องตั้งสำรองหนี้ก้อนนั้น แล้วตีเป็นค่าใช้จ่ายไปเลย ซึ่งตอนนั้นตั้งไว้สูงถึง 162.5 ล้านบาท ทำให้งบตอนนั้นดูแย่ไปเลยครับ อ๋อ คือต้องควักเนื้อตัวเองตีเป็นรายจ่ายไปก่อนเลย ทั้งที่จริงๆ ลูกค้าเขาอาจจะยังไม่ได้เบี้ยวหนี้แบบ 100% ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เป็นการป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้า ทีนี้พอเวลาผ่านไปจนถึงไตรมาส 1 ปี 2569 ปรากฏว่าสถานการณ์มันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น เขาเคลียร์หนี้ได้เหรอคะ บริษัทอาจจะสามารถเจรจาหรือปรับโครงสร้างลูกหนี้บางส่วนได้สำเร็จครับ มาตรฐานบัญชีจึงเปิดทางให้บริษัทสามารถดึงเงินสำรองก้อนที่เคยตีเป็นค่าใช้จ่ายไปแล้วนั้น กลับคืนมาบันทึกเป็นรายได้ในงบกำไรขาดทุนงวดปัจจุบันครับ โห ซึ่งตัวเลขที่ดึงกลับมาก็คือ 41.30 ล้านบาทนี่เอง ใช่เลยครับ ถ้ามองแบบนี้ มันก็เหมือนเราเจอแบงค์พันในเสื้อกันหนาวตัวเก่าเลยนะคะ ยังไงเนี่ยครับ ภาพกลไกของมันได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ
มันไม่ใช่กระแสเงินสดก้อนใหม่ที่เกิดจากความสามารถในการแข่งขันในปัจจุบันเลย แล้วอีกก้อนหนึ่งล่ะคะ ก้อนที่ 2 ที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ การบันทึกสินทรัพย์ภาษีเงินได้รอตัดบัญชีเพิ่มขึ้นอีก 39.80 ล้านบาทครับก้อนนี้ทำให้นักลงทุนสับสนกันเยอะมาก ดิฉันก็สับสนค่ะ ชื่อมันยาวและดูเป็นศัพท์เทคนิคมาก มันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกำไรได้ยังไงคะ อธิบายง่ายๆแบบนี้ครับ สมมุติว่าในอดีตบริษัทเคยมีผลขาดทุนสะสมทางภาษี หรือจ่ายภาษีล่วงหน้าไปเยอะสรรพากรเขาไม่ได้คืนเป็นเงินสดให้เราทันทีนะครับ เขาไม่ตีเช็คคืนมาให้เราแน่ ใช่ครับ แต่เขาจะให้เป็นสิทธิประโยชน์ทางภาษี เอาไว้ใช้ลดหย่อนการเสียภาษีในอนาคต ทีนี้ทางบัญชีเขามองว่าสิทธิประโยชน์เนี้ยมันมีมูลค่า ก็เลยให้บันทึกเป็นสินทรัพย์ชนิดหนึ่งในงบดุล ฮะ และเวลาที่บันทึกเพิ่มขึ้น มันจะไปทำให้ค่าใช้จ่ายภาษีในงบกำไรขาดทุนลดลง หรือกลายเป็นรายได้ทางภาษีโผล่ขึ้นมาแทน ซึ่งไตรมาสนี้โผล่มาเป็นบวกถึง 39.80 ล้านบาทเลยครับ เดี๋ยวนะคะ แปลว่าไอ้39 ล้านกว่าบาทนี้ มันก็แค่สิทธิประโยชน์ในอนาคต ไม่ใช่เงินสดที่เราสามารถกดจาก ATM ไปจ่ายค่าแรงคนงาน หรือซื้อวัสดุก่อสร้างในวันนี้ได้เลยสิคะ ถูกต้องที่สุดครับ มันเป็นประโยชน์ทางบัญชีล้วนๆ ไม่ได้เสริมสภาพคล่องในกระเป๋าเงินของบริษัทในวันนี้เลยแม้แต่บาทเดียว โห นี่แหละค่ะ จุดที่มันเริ่มน่ากลัว เพราะถ้าเราลองเอาตัวเลขมาหักล้างกันดูนะคะ ว่ามาเลยครับ กำไรสุทธิที่โชว์หน้าสื่อคือ 15.80 ล้านบาท แต่ถ้าเราถอดรายการพิเศษ 81.1 ล้านบาทนี้ออก แปลว่าแก่นแท้ของการดำเนินงานหรือ core operation ขาดทุนอยู่ราวๆ 65.31 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ ใช่ครับ นี่คือภาพสะท้อนที่แท้จริงของบรรทัดรายได้รวมที่หดตัวลงเหลือ 410 ล้านบาทครับ การชำแหละตัวเลขจนเห็นถึงแก่นแท้ที่ติดลบ 65 ล้านบาทนี้แหละ คือหัวใจสำคัญของการวิเคราะห์เชิงนิติวิทยาศาสตร์ทางการเงินเลย มันทำให้เราเห็นความจริงหลังม่านเลยนะคะ แต่ว่าหากเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ จะมองแค่ด้านลบอย่างเดียวก็คงไม่ยุติธรรมกับฝ่ายบริหารเสียทีเดียวครับ ยังไงคะ มีเรื่องดีๆซ่อนอยู่บ้างไหม มีครับ หากเราพิจารณาผลลัพธ์จากแผนยุทธศาสตร์ Jump Plus เราจะเห็นความสำเร็จในการคุมแค่วินัยค่าใช้จ่ายองค์กร หรือ SG&A ที่เฉือนลดลงไปได้ถึง 18.80% ครับ ลดไปเกือบ 19% เลยนะคะเนี่ย มหาศาลมาก ปกติลดรายจ่ายเยอะขนาดนี้ มันคือการรีดไขมันหรือการตัดแขนตัดขาตัวเองเพื่อเอาชีวิตรอดคะ จากโครงสร้างมันโน้มเอียงไปในทางของการจัดระเบียบวินัยการเงินครับ เพราะนอกจากการคุมค่าใช้จ่ายแล้ว เขายังนำกระแสเงินสดไปจ่ายหนี้ระยะยาวอย่างมีวินัยด้วย จนภาระดอกเบี้ยจ่ายวูบลงไป 16.30% เหลือเพียง 12.30 ล้านบาทเท่านั้นครับ เหมือนหน้าบ้านรายได้ตก ก็เลยหันมาจัดระเบียบหลังบ้านอย่างหนักเพื่อประคองตัวใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ และพวกเขายังมีอาวุธหนักโชว์ให้เห็นด้วย นั่นคือโครงการสายส่งไฟฟ้าใต้ดิน อมตะบีกริม มูลค่า 839 ล้านบาท ที่เข้ามาดันฐานแบ็กล็อกรวมไปตุนไว้มหาศาลถึง 3,160 ล้านบาทครับ โอ้โห มีแบ็กล็อกตั้ง 3,160 ล้านบาท ฟังดูอุ่นใจจังเลยนะคะ เหมือนมีเสบียงตุนไว้ในโกดังเต็มที่เลย อุ่นใจในแง่ของปริมาณงานครับ แต่ในโลกของการรับเหมาก่อสร้าง ปริมาณงานไม่ได้แปลว่าเงินสดเสมอไปนะครับ มีปัญหาเรื่องเงินสดเหรอคะ และนี่คือจุดที่ผมต้องตีระฆังเตือนดังๆเลยครับ เมื่อเจาะดูโครงสร้างสภาพคล่องเงินสดในมือบริษัทตอนนี้มีเพียง 26.56 ล้านบาทเท่านั้นปะทะกับหนี้แบงก์ระยะสั้นที่จ่อคอหอยอยู่สูงถึง 986.47 ล้านบาทครับ เดี๋ยวนะคะ ขอทวนอีกรอบ เงินสดมีแค่ 26 ล้าน แต่นี่ระยะสั้นเกือบพันล้านเลยนะคะ สภาพคล่องแบบนี้มันดูอันตรายมากเลยนะคะทำไมโครงสร้างการเงินมันถึงตึงตัวขนาดนี้คะ กลไกของปัญหามันสะท้อนออกมาในตัวเลข ระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยหรือ collection period ครับ เดิมทีรอดการทำงานกับการเก็บเงิน มันก็ไม่ค่อยสอดคล้องกันอยู่แล้ว ต้องจ่ายค่าของค่าแรงไปก่อนใช่ไหมคะ ใช่ครับ กว่าจะวางบินเก็บเงินได้ ซึ่งไตรมาสนี้ตัวเลขระยะเวลาเก็บหนี้มันยืดเยื้อขึ้นไปเป็น 214.91 วันแล้วครับ 214 วัน โห นั่นมัน7 เดือนกว่าเลยนะคะ ลองคิดดูสิครับ คุณต้องจ่ายค่าแรงคนงานทุก 15 วัน จ่ายค่าปูนค่าเหล็กใน 30 วัน แต่กว่าจะได้เงินสดจากลูกค้าต้องรอไปอีกเกินครึ่งปี นี่มันภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกชัดๆเลย
ต่อให้มีแบ็กล็อก 3,000 กว่าล้าน แต่ถ้าแปลงเป็นเงินสดต้องรอ 7 เดือน เงิน 26 ล้านนี่มือจะไปพอหมุนได้ยังไงคะเนี่ย นั่นแหละครับ ผู้บริหารต้องเร่งเปลี่ยนแบ็กล็อกให้เป็นเงินสดจริงให้เร็วที่สุดกำไรทางบัญชีที่สวยหรูมันเอาไปจ่ายหนี้แบงก์ไม่ได้ครับ แล้วทั้งหมดนี้มันแปลความหมายได้ว่ายังไงต่อมุมมองการประเมินมูลค่าบนหน้าปัดเทคนิคอลคะเพราะดิฉันเห็นอัตราส่วน PBV ของ Demco ตอนนี้เทรดอยู่ที่แค่ 0.56 เท่าเอง นี่คือความขัดแย้งของอัตราส่วนทางการเงินที่ชัดเจนมากครับ หุ้นเทรดด้วยส่วนลดมหาศาลต่ำกว่ามูลค่าบุ๊กจริงเกือบครึ่ง แต่พอไปดูค่า PE กับสูงถึงระดับ 34 เท่าครับ แปลว่าตลาดกำลังให้ส่วนลดราคาเพื่อชดเชยความเสี่ยงเรื่องคุณภาพของกำไรและสภาพคล่องที่ตึงตัวใช่ไหมคะ ใช่ครับ ตลาดทุนฉลาดมาก เขารู้ว่ากำไรมันไม่ใช่เงินสดจริง แต่นี่ก็คือจุดที่ซ่อน Margin of Safety เอาไว้สำหรับนักลงทุนที่มองขาดนะครับ ถ้าเขาแก้ปัญหาสภาพคล่องได้ ราคามันก็มีโอกาสกลับไปหามูลค่าที่แท้จริง แล้วถ้าเราจะวางพิกัดบังเกอร์เทคนิคอลเพื่อป้องกันพอร์ต เราควรดูกรอบตรงไหนดีคะ เราต้องวางแนวรับสำคัญระดับประการหิน เอาไว้เพื่อจำกัดดาวไซด์ก่อนครับ โดยอิงจากกรอบราคาฐานล่างรอบปี บริเวณโลเดิมแถวๆ 1.70 บาท ไปจนถึงฐานสะสมพลังปัจจุบันครับ แล้วแนวต้านล่ะคะ ต้นกำหนดแนวต้านสำคัญด่านชนแรก เพื่อประเมินโมเมนตัมของการเบรกเอาท์ครับ หากบริษัทสามารถพิสูจน์การแปลงแบ็กหลอก 3,000 กว่าล้าน เป็นกระแสเงินสดจากการดำเนินงาน หรือ CFO ได้สำเร็จ เราถึงจะเห็นการทะลุแนวต้านที่แท้จริงครับ เป็นการผ่าตัดงบการเงินที่เชื่อมโยงกับจิตวิทยาตลาดได้เฉียบคมมากค่ะ วันนี้เวลาสำหรับการเจาะลึกข้อมูลก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ ดิฉันขอเป็นตัวแทนขอบคุณยอดสนับสนุนผ่านระบบ Super Thanks และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากกัลยาณมิตรหมดงานทุกท่านด้วยนะคะ ที่ช่วยหล่อเลี้ยงคอมมูนิตี้สายลึกแห่งนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านจากใจจริงครับ ประเด็นทั้งหมดวันนี้ทำให้เกิดคำถามสำคัญที่น่าสนใจมากครับว่า ระหว่างการผ่าโครงสร้างคุมต้นทุนองค์กรจนหนี้ลดปะทะกับกำไรชั่วคราวจากการกลับรายการหนี้ศูนย์ทางบัญชี เพื่อนซีมดงานคิดว่าหมากเกมเนื้อในดัวไหนจะเป็นพลังขับเคลื่อนที่แท้จริงให้เดมโก้เบรกผ่านด่านแนวต้านขอบบนได้อย่างยั่งยืนในครึ่งปีหลังคอมเมนต์และเปลี่ยนมุมมองกันด้านล่างได้เลยครับ เป็นคำถามที่ต้องใช้การคิด2ชั้นจริงๆค่ะและที่ฉันขอทิ้งท้ายอีกนิดนึงนะคะ การที่เราเห็นบริษัทโครงสร้างพื้นฐานระดับประเทศต้องใช้เวลาถึง7เดือนกว่าในการเรียกเก็บเงินสดจากลูกค้าเนี่ย มันน่าคิดใช่ไหมครับ มันอาจจะไม่ได้สะท้อนแค่ปัญหาภายในของเขาบริษัทเดียวนะคะ แต่มันทำให้เราต้องตั้งคำถามว่าถ้าลูกค้าระดับสาธารณูปโภคของชาติเริ่มมีพฤติกรรมยืดเวลาจ่ายเงินผู้รับเหมานานขนาดนี้นี่อาจเป็นสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าถึงภาวะสภาพคล่องที่หืดแห้งของอุตสาหกรรมทั้งระบบเลยหรือเปล่า โห เป็นมุมมองเชิงมหาภาคที่เฉียบมากครับ ถ้าระบบเส้นเลือดใหญ่จ่ายเงินช้าสะเทือนทั้งวงการแน่ๆ ฝากให้เพื่อนๆลองนำไปคิดต่อกันดูนะคะสำหรับวันนี้พวกเรา2คนต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่กับการเจาะลึกข้อมูลในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน